นะครับอินเวอร์เตอร์นะครับครับเลือกเข็มดึงออกมานะครับสัญญาณด้วยนะครับจากข้างนอกนะส่งจากแผงในนะครับน่าจะเขาพิตลอดน้ำละ10เลยพิตลอดใส่สายเข้าไปทำงานเลยนะครับไม่ได้ปิดเครื่องใหม่ด้วยต้องใช้มิเตอร์เข็มเป็น AC นะ AC ก็เห็นแค่นี้ครับ AC นะจากนอกจากในนะครับ AC นะ15 โวลต์อ่ะ16 โวลต์ใส่สายสัญญาณกลับไปเหมือนเดิมปุ๊บก็ทำงานเลยนะสตาร์ทแอมก็ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอยู่ใกล้ๆกันเลยไม่อยู่ข้างในไม่อยู่ข้างนอกยี่ห้อเดียวกันแต่คนละรุ่น